สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้วันอาทิตย์นะคะ18กันยายนค่ะเดี๋ยววันนี้หมอคุยเรื่องปัสสาวะบ่อยนะคะหลายๆท่านปัสสาวะบ่อยแล้วกังวลแบบว่าเป็นโรคไตไหมไตจะแย่ไหมแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างจะหลายอย่างวันนี้ก็เลยเดี๋ยวคุยเรื่องปัสสาวะบ่อยละกันนะคะก็เดี๋ยวหมอเล่าในมุมของหมอก่อนละกันนะคะว่าปัสสาวะบ่อยแบบตกลงเป็นโรคไตไหมปัสสาวะบ่อยอันตรายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่ที่มาปรึกษาเนี่ยในมุมของปัสสาวะบ่อยเนี่ยเจอบ่อยสุดคือไม่อันตรายนะคะแล้วก็เจอบ่อยสุดคืออะไรเจอบ่อยสุดคือดื่มน้ำเยอะกับดื่มกาแฟค่ะพี่อ้อกับอิงเจอไหมคะในมุมให้ในมุมมาปรึกษาแบบว่าพี่อ้อเจอสาเหตุอะไรบ่อยที่สุดอะคะหมอเจอนี้นะกาแฟปัสสาวะบ่อยกาแฟเหมือนหมอหนิงเลยค่ะส่วนใหญ่ที่เราจะเจอกาแฟอีกอย่างหนึ่งคนที่น้ำตาลขึ้นเบาหวานน้ำตาลขึ้นเป็นเบาหวานก็ปัสสาวะบ่อยแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งผู้สูงอายุผู้ชายก็จะมาด้วยปัญหาปัสสาวะบ่อยแต่ว่าเป็นปัสสาวะบ่อยของเขาเนี่ยคือจำนวนครั้งบ่อยแต่จำนวนปริมาณเนี่ยไม่ได้เยอะทำให้เขากังวลว่าเขาปัสสาวะบ่อยผิดปกติหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุบ่อยๆที่เราเจอในคลินิกอะค่ะส่วนของน้องอิงเจออะไรบ้างอะคะอิงก็จะเจอเป็นตัวของกาแฟค่ะ แล้วก็บางทีบางคนทานเหล้าเบียร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะปัสสาวะบ่อยแอลกอฮอล์อีกอันเหมือนพวกแอลกอฮอล์ใช่ค่ะ แล้วก็สมุนไพรบางอย่างค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะมีแบบว่าปัสสาวะบ่อยได้เหมือนกันเลยประมาณนี้ค่ะเป็นพวกสมุนไพรหรือว่าเป็นพวกยาที่เหมือนกับประมาณว่าเป็นน้ำต้มสมุนไพรอะค่ะที่เขากินเพื่อที่ว่าเขาบอกว่ามันจะบำรุงไตหรืออะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็คือมันจะเพิ่มเหมือนกับการขับปัสสาวะให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็จะเจอพวกนี้ค่ะเป็นสัดส่วนมากใช่เพราะในบางที่ที่เขาเขียนสมุนไพรเขาจะเขียนว่าสรรพคุณคือขับปัสสาวะอย่างเงี้ยเราไปทานเสร็จปัสสาวะบ่อยก็นั่งกังวลอีกว่าจะเป็นอะไร ส่วนใหญ่เวลาเคสมาเจอหมอจะดูก่อนว่ามีโรคประจำตัวอยู่เดิมก่อนหรือเปล่าแล้วก็มีปัจจัยอะไรสุ่มเสี่ยงว่าจะเป็นแบบมีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นัดตรวจเลือดที่เราต้องตัดสาเหตุก่อนจะบอกว่าแบบเป็นจากกาแฟนั่นแหละค่ะเป็นจากดื่มน้ำเยอะนั่นแหละค่ะอะไรเงี้ยจะต้องดูก่อนนะคะว่าไม่ได้มีโรคหรือสาเหตุอย่างอื่นที่สำคัญอย่างเช่นเบาหวานเป็นไหมอย่างเงี้ยค่ะเจอบ่อยเหมือนกันก็เจอไหมไม่รู้พอมอน่าจะเจอแบบว่าถามว่าเป็นโรคเบาหวานไหมคนไข้จะบอกไม่เป็นแล้วพอถามอีกว่าเราดูได้ไงว่าไม่เป็นเนี่ยคือไม่ได้ตรวจก็เลยใช้สิทธิ์ว่าไม่ตรวจแปลว่าไม่เป็นซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะแล้วก็เจอว่าแบบเป็นเบาหวานและเจอบ่อยก็คือว่าเป็นปัสสาวะบ่อยแล้วก็น้ำหนักลดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เช็คน้ำตาลไปปรากฏว่าเอ่อน้ำตาลขึ้นอย่างเงี้ยก็จากเบาหวานได้อีกอันนึงคือเบาจืดเนี่ยชื่อคล้ายๆกันเบาหวานกับเบาจืดแต่ว่าสาเหตุไม่เหมือนกันนะคะที่จริงเบาจืดเนี่ยบอกแค่ว่าเป็นลักษณะหนึ่งของการที่ปัสสาวะบ่อยแล้วก็ในเวลาเราจะดูไงเป็นเบาจืดก็คือปัสสาวะบ่อยแล้วก็สีของปัสสาวะเนี่ยค่ะจะสีไม่เข้มออกแนวเกือบๆจะเป็นน้ำเปล่าแล้วก็ค่อยมาหาสาเหตุอีกทีนึงว่าสาเหตุของเบาจืดเป็นจากอะไรซึ่งก็มีหลากหลายเลยนะคะแล้วก็เบาจืดเนี่ยเราจะดูยังไงว่าเป็นปัสสาวะบ่อยแล้วเป็นขนาดเบาจืดคือต้องเป็นปัสสาวะบ่อยร่วมกับเป็นแบบปัสสาวะมากด้วยมากแค่ไหนก็คือ24ชั่วโมงเนี่ยเกิน3ลิตรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะจริงจังแบบบอกว่าบ่อยแล้วก็เยอะด้วยนะคุณหมออะไรเงี้ยค่ะเบาจืดเจอน้อยไม่ค่อยเจอเพราะฉะนั้นหมอก็จะให้ไปเก็บเอาเลยค่ะก็เก็บแล้วก็ถ้าเกิดเกิน3ลิตรเข้ามาคุยกันประมาณนั้นนะคะอย่างอื่นเจอได้อีกก็คือพวกติดเชื้อทางเดินปัสสาวะผู้หญิงเจอบ่อยกั้นปัสสาวะนี่แหละเดินทางไกลอะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากเข้าห้องน้ำระหว่างทางกั้นปัสสาวะก็เดี๋ยวเอาแหละมีปวดท้องน้อยมีแสบขัดบางท่านก็มีไข้บางท่านก็ไม่มีไข้แล้วก็เดี๋ยวก็จะปวดแล้วไงในความปัสสาวะบ่อยนะปัสสาวะอักเสบเนี้ยก็เดี๋ยวปวดก็จะนั่งกังวลค่ะแล้วก็สุดท้ายโรคไตเองไตเรื้อรังเนี่ยจริงๆปัสสาวะบ่อยได้เหมือนกันนะคะส่วนใหญ่สาเหตุที่เจอเรื่อยๆก็จะประมาณนี้แต่ว่าสาเหตุที่ไม่ได้เป็นโรคอะค่ะแต่เกิดจากการดื่มกินเข้าไปเนี่ยเจอบ่อยดื่มน้ำเยอะอย่างเงี้ยบางคนจะเข้าใจว่าดื่มน้ำเนี่ยดื่มเยอะๆอะแล้วไตจะดีอะก็ดื่มไปฉี่ไปดื่มไปฉี่ไปอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งกังวลตกลงที่แบบว่าจะช่วยไตให้ดีๆอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าดื่มไปฉี่ไปแล้วแบบว่าเดี๋ยวต้องไปเข้าห้องน้ำกลายเป็นว่าไตแย่เปล่างั้นนั่งกังวลอีกค่ะก็ประมาณนั้นของก็เพื่อาจจะเป็นมีด้วยวิธีการรับประทานน้ำนะคะบางที
ทานน้ำทีเดียวเยอะๆดื่มเป็นที500ซีซีบางคนดื่มเกือบลิตรอย่างเงี้ยปัสสาวะบ่อยปัสสาวะออกมาบ่อยแน่นอนเลยค่ะวิธีดื่มน้ำที่ถูกต้องเนี่ยก็ควรจะค่อยๆจิบไปเรื่อยๆปริมาณเนี่ยอาจจะเยอะหน่อยแต่ว่าจิบบ่อยๆมันก็จะดีกว่าที่เราดื่มทีเดียวเยอะๆเพราะว่าเวลาเราดื่มเยอะเนี่ยร่างกายมันไม่สามารถที่จะดูดซึมไปใช้ได้หมดมันก็ต้องขับออกเหมือนกับน้ำท้นเขื่อนนะคะประมาณนั้นนะคะ บางทีบางท่านจะมาถามว่าแบบว่า24ชั่วโมงดื่มน้ำเท่าไหร่ดีใช่ไหมแล้วเราก็ตั้งไปให้ลิตรครึ่ง2 ลิตรแต่ว่าบางท่านจะแบบว่าไม่ชินกับการดื่มน้ำเยอะแต่ว่าก็โอเคอยากให้ไตดีก็เลยโอเคงั้น1 ลิตรครึ่งก็1 ลิตรครึ่งตั้งแต่หัววันเลยเอาให้จบงานไปที่จริงก็คือแนะนำว่าก็คือค่อยๆดื่มไปเรื่อยๆก็จะดีกว่านะคะโอเคเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของปัสสาวะบ่อยนี่มีท่านใดเสริมอีกไหมคะไม่งั้นเดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันดีกว่า สาเหตุก็น่าจะครอบคลุม โอเค งั้นเราไปตอบคำถามใน LINE Official นะคะ ขออนุญาตคุณเพชรก่อน กดยูริก 6.2 เปลี่ยนเรื่องเร็วมากเลยนะหมอ กดยูริก 6.2 นะคะ ทานเต้าหู้กับนมถั่วเหลืองได้ไหมคะ ได้ไหมคะอิงนาที 6 ยูริก6.2ทานได้อยู่ค่ะ แต่ว่านมเต้าหู้ต้องดูฟอสฟอรัสด้วยค่ะว่าฟอสฟอรัสในเลือดอะค่ะสูงหรือเปล่า ถ้าสูงก็ไม่แนะนำให้ทานค่ะ แต่ถ้าไม่สูงก็ทานได้อยู่ค่ะ โอเคเช่นเดียวกันเลยนะคะ คุณเพชรนะคะ ถามว่า ไขมันในเลือดสูงมีผลโดยตรงทำให้ไตเสื่อมหรือเปล่า แต่ว่าความดันไม่สูงนะคะ ก็ตอบว่าไขมันในเลือดสูงไม่ได้จะมีผลอะไรที่จะทำให้ไตแย่แบบว่าค่าไตจะแย่จากการที่ไขมันในเส้นเลือดสูงคอเลสเตอรอลสูงอะไรเงี้ยไม่ค่อยนะคะ แต่ว่าต้องคุมเหมือนกันนะคะ คุณเป็นโรคไตหรือจริงๆไม่ได้เป็นโรคไตก็ต้องคุมไขมันในเส้นเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะท่านต่อไป ช่วงนี้อิงเจอใครถามอะไรที่แบบคิดว่าน่าสนใจไหมคะอิงหรือพี่อ้อจะมีตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ก็จะมีพวกอาหารเสริมค่ะ ที่ล่าสุดมา เมื่อวานนี้เลยค่ะสดๆร้อนๆถามว่าเป็นไตระยะ2จะทานอะไรเสริมดีเพื่อที่จะให้ไตไม่เสื่อมเร็ว โอ้ให้พี่อ้อตอบ ใช่ เป็นไตระยะที่2ทานอะไรดีไม่เสื่อมเร็วถ้าถามจริงๆแล้วก็ควรจะทานอาหารปกติเดินสายกลางงดหวานมันเค็มเนี่ยค่ะดีที่สุดแล้วค่ะ อาหารเสริมเนี่ยไม่จำเป็นเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนเรารับประทานอาหารได้พอเพียง ไม่จำเป็นต้องใช้อาหารเสริมอะไรเลยค่ะ อาหารที่เราทานอยู่เนี่ยแหละค่ะดีที่สุดแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ใช่ประมาณนั้นเลย ค่ะ เพราะว่าส่วนมากค่ะคนไข้พอได้ยินว่าแบบเป็นไตปุ๊บอะค่ะทุกคนจะกังวลแล้วจะกลัวหมดว่าอุ๊ยเดี๋ยวมันต้องล้างไตแล้วเดี๋ยวต้องอะไรแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่จริงๆก็คือว่าถ้ามัวแต่ไปหาอาหารเสริมอะค่ะบางทีกลายเป็นว่าจะยิ่งทำให้ไตทรุดหนักเร็วกว่าเดิมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองแบบว่าจิบน้ำเปล่าบ่อยๆขึ้นอย่างที่คุณหมอบอกไปอะค่ะเปลี่ยนวิธีการดื่มน้ำจากปกติที่อาจจะกินน้ำน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็คือทานแต่ว่าเหมือนกับว่าหมอบอกให้ทานจะเป็นเหมือนประมาณว่าหมอบอกให้ทานวันละลิตรครึ่งแต่เนี่ยเมื่อเช้าเนี้ยกินไปได้แค่นิดเดียวก็จะไปเร่งตอนกลางคืนนะคะจะไปเร่งตอนช่วงเย็นว่าอุ๊ยฉันต้องรีบกินแล้วสุดท้ายก็คือเป็นปัญหาคือว่าแบบปัสสาวะเยอะตอนกลางคืนแทนเลยประมาณเนี้ยค่ะก็จะบ่นว่าเนี่ยหมอให้กินน้ำเยอะเลยปัสสาวะกลางคืนเลยไม่ได้นอนความดันเลยขึ้นเลยประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็เปลี่ยนวิธีเป็นการค่อยๆจิบน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเหมาะสมกว่าจริงๆต้องบาลานซ์ถ้าเกิดว่าจิบไปทั้งวันแล้วถึงใกล้ๆกลางคืนแล้วถ้าเกิดท่านมีปัญหาปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะปัสสาวะแล้วไปปัสสาวะตอนกลางคืนก็ต้องมื้อเย็นจนถึงกี่โมงก่อนเข้านอนอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องลดปริมาณน้ำดื่มละรวมทั้งอาหารในมื้อเย็นนะคะก็ต้องพยายามเลือกอาหารที่ไม่ค่อยมีน้ำอาจจะเป็นแห้งๆอย่างเงี้ยค่ะสมมติเลือกข้าวต้มอย่างเงี้ยน้ำเพียบเลยนะคะบางท่านดื่มนมดื่มน้ำผลไม้เข้าไปอีกบางท่านมีผลไม้เองเนี้ยก็เป็นน้ำหมดเลยบางทีหาน้ำไม่เจอนะน้ำทำไมไม่ได้ดื่มน้ำทำไมไปปัสสาวะตอนกลางคืนอะไรเงี้ยบางทีผลไม้เนี่ยเป็นเลือกผลไม้ที่มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยค่ะก็จะบอกอยากตอบมีหลายกรณีนะคะที่เป็นแบบนี้ไปทานผลไม้อย่างเช่นพวกแตงโมทานหลังอาหารแล้วก็จะมาปัสสาวะบ่อยแล้วบางคนก็จะมีปัญหาร่วมด้วยก็คือนอนพอปัสสาวะตื่นลุกมาปัสสาวะแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับพ
ราะว่าเป็นคนนอนยากความดันก็เป็นสาเหตุของความดันสูงพอความดันสูงก็มาบ่นว่าทำไมยาความดันกินแล้วมันทำไมไม่ค่อยได้ผลเลยแต่ว่าเราก็ต้องมาดูปัจจัยว่าวิธีการปฏิบัติตัวของเรามันเป็นยังไงจะกินยาตรงเวลาไหมหรือว่ามีปัจจัยอะไรที่ทำให้เรากังวลเครียดอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราความดันไม่ลงได้ค่ะมันก็จะเกี่ยวพันสืบเชื่อมโยงกันไปอะค่ะโอเค แล้ววันนี้ถ้าเป็นคนไข้ที่ไตเริ่มมีปัญหาค่ะ แนะนำให้ตรวจเลือดหรือปัสสาวะตรวจปัสสาวะค่ะ กี่เดือนครั้งหรือยังไงดีคะ เอ่อขออีกครั้งหนึงค่ะอิงหมออะไรนะคะ คำถามในไลน์นะคะจะบอกว่าเขาบอกว่าจะถามว่าถ้าคนที่ไตเริ่มมีปัญหาแล้วอะค่ะ ควรได้รับการตรวจเลือดและปัสสาวะเนี่ย กี่เดือนครั้งคะกี่เดือนควรจะตรวจเลือดและปัสสาวะดีอ๋อค่ะก่อนจะตอบนี่ฝากอิงพิมพ์นาทีที่10.5ให้หน่อยนะคะอิงตอบ โอเค ของ ค่ะ ท่านไหนอยู่โอเค ใช่ ขอบ ค่ะ คุณ เดี๋ยว มาก พิมพ์ให้ ก็อันนี้ขึ้นกับว่าเป็นไตระยะไหนอะค่ะ แล้วก็ดูความจำเป็นในความที่จะต้องแบบมาตรวจซ้ำเนี่ย แค่ไหน เช่น สมมุติไตดีมากๆเลยไม่ค่อยมีอะไรแบบสมมุติเคตานีนนิดๆหน่อยๆปัสสาวะมีโปรตีนในเลือดในเลือดหน่อยนึงอย่างเงี้ยค่าไตก็ไม่ได้แย่เกลือแร่ก็ดี โดยสุขภาพทั่วไปแทบจะเหมือนกับไปตรวจร่างกายตรวจเช็คสุขภาพแล้วเจออย่างเงี้ยอาจจะนัดห่างเลยช่วงแรกอาจจะนัดมาดูหน่อยว่ามีอะไรไหมในบางเคสที่แบบสมมติค่าไตสมมติเลยง่ายๆอันนี้ไม่ได้ให้อะไรมาเลยใช่ไหมคะอิงไม่ได้ให้ เท่าไห ค่ะ ร่ แค่เหมือนถามว่าควรจะตรวจยังไง ก ดี ว้าง 3 เดือนครั้งหรือว่าปีละครั้ง ถ้าคิดใน1.2เนี่ยเราก็ทุกอย่างดีหมดอย่างเงี้ยหมอก็นัดห่างหน่อย ก็อาจจะแบบ3 เดือนมาดูทีนึงมีอะไรไหมแต่สมมติเหมือนกันแบบคิดใน1.2ปรากฏโพแทสเซียม3ด้วยอย่างเงี้ยก็อาจจะนัดเร็วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดมาถึงเจอกันแบบไตเป็นระยะ3ระยะ4เลยอาจจะนัดสักเดือนนึงเนี่ยค่ะก็จะแล้วแต่ว่าณช่วงจริงๆบางช่วงแรกๆอาจจะนัดเร็วนิดนึงมาคุยกันว่าการแนะนำเบื้องต้นแล้วหลังจากนั้นมีข้อคำถามอะไรจะถามหมอไหมนะแต่ว่าทุกอย่างก็จะบริบทแตกต่างกันไปเนาะก็คือจะขึ้นกับว่าไปคนไข้เขาเรียกว่าอะไรนะมีโรคร่วมไหมตอนนั้นระดับค่าไตเป็นไงเกลือแร่อย่างอื่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแตกต่างกันไปนี่หมอขออนุญาตตอบท่านนี้นาที12เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืมคุณหมอครับนะคะแฟนมีปัสสาวะเป็นฟองมีโปรตีนรั่วแล้วก็ตรวจค่าไตเดือนที่แล้วน่าจะหมายถึงเคตานีนนะคะได้ 1.9 แล้วก็ตอนนี้ได้ 2.1 2.1 ถึง 2.3 แล้วก็คุณหมอแนะนำให้ตัดชิ้นเนื้อตรวจเพราะไม่มีอาการใดๆหาสาเหตุอื่นก็ไม่พบก็เจอแต่เลือดจางเพราะว่าเป็นพาหะทาลัสซีเมียก็เลยถามหมอมานะคะว่าแบบจะทานยาไปก่อนแล้วค่อยตัดชิ้นเนื้อเพื่อดูผลค่าไตก่อนได้ไหมหรือควรจะไปตัดชิ้นเนื้อเลยผมกังวลเรื่องเลือดจางจะมีผลต่อการตัดชิ้นเนื้อขอบคุณครับก็หมอใช้คำว่าอยากให้ถามคุณหมอที่ดูแลไปเลยว่าแบบคือบางทีแบบมันจะมีความรายละเอียดนิดนึงแล้วก็จะคล้ายๆกึ่งว่าบางทีแบบอาจจะเลือกได้2อย่างนะจะรอก่อนก็ได้ว่าถ้าเกิดว่ารักษาด้วยยาแล้วไม่ตอบสนองกับยาแล้วก็ค่อยไปตัดชิ้นเนื้อหรือในบางเคสอย่างเงี้ยที่แบบดูท่าแล้วเราหาสาเหตุไม่เจอจริงๆเนี่ยแล้วดูท่าการรักษาในมุมแรกๆเนี่ยเราให้ยาไปสักพักนึงปรากฏว่าค่าไตยังแย่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยอาจจะแนะนำว่าในเคสนี้อาจจะจำเป็นว่าน่าจะต้องไปตัดชิ้นเนื้อมากกว่าจะมารออย่างเงี้ยค่ะในแต่ละเคสในรายละเอียดเนี่ยบางทีหมอก็จะเหมือนกับว่าอาจจะเลือกได้หลายอย่างแต่ถ้าตามความเห็นแล้วอาจจะแนะนำอย่างนี้มากกว่าอย่างนี้ซึ่งในแต่ละเคสเนี่ยจะไม่เหมือนกันหมอคิดว่าอยากจะให้ถามคุณหมอเข้าไปเลยอ่ะเพราะบางเคสหมอก็จะธรรมดาเนาะอย่างเช่นว่าอายุสักน้อยๆ25อย่างนี้นะคะแล้วก็บวมมาแล้วก็ค่าไตคีโตนินยังดีอยู่มีแต่โปรตีนในปัสสาวะแล้วก็แนะนำและหาอย่างอื่นไม่เจอนะคะมีอยู่2ช้อยจะไปให้ยาก่อนแล้วค่อยตัดชิ้นเนื้อแล้วถ้าไม่ตอบสนองกับยาค่อยตัดชิ้นเนื้อก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าให้ยาเสร็จแล้วตอบสนองไม่ต้องตัดเลยก็ได้อันนี้ช้อย1นะคะช้อย2ก็คือถ้าอยากรู้ไปเลยว่าสรุปไตรั่วไตเสียรอบนั้นน่ะเป็นจากอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดไปเลยอย่างเงี้ยซึ่งถ้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะ
ตัวหลักๆที่มักจะดูก็คืออาการของคนไข้นะคะกับค่าการทำงานของไต2ตัวนี้จะเป็นตัวหลักเลยถ้าอาการยังรอได้แบบไม่ได้เหนื่อยบวมจนแบบซีเรียสจะถึงกับว่าต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือจะอันตรายถึงแย่ๆอย่างเงี้ยค่ะอาจจะยังมีช้อยให้รออยู่แต่โดยถ้าเกิดมุมเริ่มแบบมีบางมุมเช่นแบบโอ้ยรักษาไปดูท่าแล้วเคตานินเริ่มมาขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมักจะไม่ชอบควรจะต้องแบบไปหาให้ได้ว่าไตอักเสบนั้นนะคะเป็นจากอะไรเพราะว่าจริงรายละเอียดของไตอักเสบไตรั่วมันจะมีอยู่ประมาณเป็น10อย่างชื่อภาษาอังกฤษหมดเลยแล้วพอเรารู้เสร็จปุ๊บมันจะมีสูตรการรักษาเป็นตัวยาที่มันจะละเอียดลงไปอีกนะคะแต่ถ้าเกิดไม่รู้อะไรเลยแล้วเราเริ่มรักษาเนี่ยก็จะเป็นสูตรยาที่เหมือนเป็นสูตรยาพื้นฐานอย่างเงี้ยค่ะการที่ไปรู้รายละเอียดเนี่ยก็จะได้เหมือนกับจำเพาะเจาะจงมากขึ้นนะคะประมาณนั้นค่ะ คุณหมอหนิงคนนี้คุณกุ้งเนี่ยค่ะ ที่เขาถามมาสิ่งที่เขากังวลก็คือเลือดจางจะมีผลต่อการตรวจชิ้นเนื้อไตไหมแต่เลือดจางเนี่ยคำถามของเขาข้อที่2ค่ะเลือดจางอ่ะคือต้องดูก่อนค่ะว่าจางแค่ไหน ถ้าเกิดจางจนแบบซีเรียสอ่ะบางทีอย่าว่าตัดชิ้นเนื้อเลยแค่แบบว่าบางทีเลือดจางเยอะๆเนี่ยทำให้ค่าไตเนี่ยมีเอฟเฟกต์กับค่าไตด้วยซ้ำทำให้ค่าไตแย่ลงคุณหมออาจจะต้องถึงกับว่าให้ยาให้เลือดด้วยซ้ำเพื่อจะไปเหมือนกับไม่ให้หัวใจวายแล้วก็ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงไตได้มากขึ้นอะไรแบบนั้นด้วยนะคะซึ่งไอตัวในมุมของค่าโลหิตจางเนี่ยก็จะต้องขึ้นกับว่าค่าความเข้มข้นเลือดอะค่ะต่ำขนาดไหนโดยตามคำนิยามแล้วนะคะผู้หญิงค่าความเข้มข้นเลือดเขาเขียนฮิมาโตคริตเนาะตัว H ใหญ่ C เล็กแล้วก็ T เล็กนี้นะฮิมาโตคริตจะต้องประมาณ 36%ถ้าอยู่แถวๆประมาณ 30%เนี่ยก็คือถ้าน้อยกว่า36เนี่ยถือว่ามีโลหิตจางแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดน้อยกว่า36แต่มันไม่ได้น้อยกว่า30อะอยู่แถวๆประมาณ30เนี่ยก็มักจะยังไม่ได้เท่าไหร่แต่ถ้าน้อยกว่านี้เยอะๆเลยเช่นโอเหลืออยู่25อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้คำว่าไอตอนตัดเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรเท่าไหร่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัดแล้วโชคไม่ดีกลายเป็นว่าไปแบบเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างเงี้ยอาจจะซีเรียสได้ซึ่งอันเนี้ยก่อนที่คุณหมอเขาจะให้ตัดชิ้นเนื้อเนี่ยพวกผลเลือดผลต่างๆผลเลือดทั้งค่าความเข้มข้นเลือดเกล็ดเลือดนะคะความดันคนไข้เป็นอย่างไรอะไรเงี้ยเราจะต้องเตรียมพร้อมใช่ไหมคะพี่อ้อเราเตรียมคนไข้พร้อมก่อนที่เราจะนัดไปตัดชิ้นเนื้ออยู่แล้วค่ะอันนี้คือคุณหมอเขาจะดูให้อยู่แล้วว่าต้องพร้อมก่อนแม้กระทั่งในบางเคสที่แบบเราดูแล้วว่าคนไข้มีความจำเป็นจะต้องไปคือควรจะต้องไปตัดชิ้นเนื้อไตแหละแต่ว่าคนไข้ไม่สามารถที่จะตัดได้หมอสมมุตินะคะว่าโอ้ดูแล้วเกล็ดเลือดต่ำมากเลยตัดไปเนี่ยยังไม่ทันอะไรเลยเลือดออกแน่ๆอันนี้ก็จะต้องหาเกล็ดเลือดมาให้ก่อนหรือก็คืออาจจะถ้าไม่ได้จำเป็นก็สุดๆมันไม่ได้จะเรียกจำเป็นมันก็ไม่ได้อยู่ดีก็คือต้องเลื่อนต้องรอเก็บเลือดคนไข้ขึ้นมาคือต้องเตรียมความพร้อมคนไข้ให้พร้อมก่อนที่จะไปทำหัตถการนั้นๆเราจะต้องดูทั้งประโยชน์ที่คนไข้จะได้รับกับความเสี่ยงซึ่งอันนี้คุณหมอที่ดูแลค่ะคุณหมอจะดูให้ก่อนอยู่แล้วนะคะก็เดี๋ยวข้อนี้ถามมานานแล้วตอบก่อนคุณกตพลนะคะอ่านถูกหรือเปล่ามาท่านแรกเลยนะคะไตรระยะ4ทานพาราเซตามอลได้หรือเปล่าทานได้นะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะพาราเซตามอลทานได้นะคะท่านต่อไปคุณศรีสุนีป่ะคะหมออ่านถูกไหม ANA เป็นบวกหมายถึงต้องเป็น SLE หรือยังสรุปไม่ได้นะคะก็หมอใช้คำอย่างนี้แล้วกันนะคะ ANA มันมีหลายตัวแล้วคำว่าเป็นบวกเนี่ยก็มีบวกมากบวกน้อยบวกอะไรอย่างนี้เนาะก็สมมุติอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าเกิดแบบเรากำลังหาอยู่คนไข้อย่างนี้เนาะน้องน่าจะเป็นผู้หญิงนี้นะแล้วก็มาด้วยแบบอะไรสักอย่างหนึ่งมีบวมมีโปรตีนในปัสสาวะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หมอกำลังหาสาเหตุอยู่ว่ากำลังสงสัยว่าแบบเป็น SLE หรือเปล่าเพราะว่าในเคสผู้หญิงอายุน้อยแล้วมีปัสสาวะเป็นมีเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะนะคะหรือว่ามีโปรตีนในปัสสาวะเนี่ย SLE ก็เป็นอันหนึ่งที่ต้องหานะคะสมมุติในกรณีอย่างเงี้ยเราก็หาเราก็เจาะมาแล้วเกิด SLE ขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเกิด ANA ขึ้นอย่างเงี้ยเราก็มักจะก็คือใช้ว่าอันนี้แหละก็คือเป็น SLE แต่ว่าโดยส่วนใหญ่อะก็คือถ้าเกิดในเขาเรียกดูจากอาการดูจากแวดล้อมเนี่ยแล้วคิดว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็น SLE เราก็เจาะ ANA ยืนยันถ้าเกิด ANA ขึ้นก็คิดว่าโอเคเนี่ยคือ SLE นะคะอันนี้ก็ต้องไปดูด้วยว่าการขึ้นเนี่ยบวกขนาดไหนแต่อันนี้หมอยกตัวอย่างอีกเคสหนึ่งแบบ
ยังไงก็ไม่รู้ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่แล้วไปเผลอยังไงไม่รู้ไปเจาะ ANA ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อาจจะไม่ได้นับค่ะ ก็สรุปว่าจะใช่หรือไม่ใช่นี่คุณหมอก็จะเป็นคนแปลผลให้นะคะกล้วยหามค่ะนำไปต้มลดโพแทสเซียมได้ปะคะกล้วยหามใช่ไหมคะหมออ่านถูกไหม กล้วยหาม โอ้ขอโทษ กล้วย กล้วยที่มันกึ่งจะสุกจะดิบอะค่ะนำไปต้มจะลดโพแทสเซียมได้ไหมก็ถ้าจริงๆโพแทสเซียมอะค่ะ ถ้าไปต้มเอาน้ำทิ้งอะค่ะ มันก็อาจจะลดได้ค่ะ แต่ว่าก็ถ้าทานก็ลดได้ค่ะ ถ้ามันเป็นเอาไปต้มแล้วเอาเทน้ำทิ้งนะคะ ก็ลดได้อยู่ค่ะ แต่ว่าลดได้ไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะเนื้อมันค่อนข้างแน่น ก็ต้องระวังเรื่องการทานอยู่ดีค่ะ ค่ะท่านนี้ไม่ได้ถามอะไรหมอคนนี้ไปนะคะท่านนี้ค่ะ คุณธินกรนะคะ บีรวมค่ะ บีรวม นี่ค่ะคุณธินกรนะคะ บีรวมทานได้ค่ะ แต่ว่าหมอไม่สั่งย้ายใครผ่านออนไลน์นะคะ ถ้าจะทานนี่บอกคุณหมอที่ดูแลด้วยนะคะสวัสดีนะคะ คุณจินหรือเปล่าคุณเจริญพงศ์นะคะ อันนี้ต้องถามพี่อ้อเนี่ยค่ะโรงพยาบาลของรัฐมีเปลี่ยน ไตเทียมที่หมายถึงปลูกไตนะหมายถึงปลูกไตปลูกไตได้ไหมนะคะ และใช้สิทธิ์30 บาทในการปลูกไตได้ไหมคะได้ค่ะไปติดต่อที่โรงพยาบาลของรัฐเลยนะคะถ้าในกรณีที่ปลูกถ่ายไตก็โรงพยาบาลของรัฐที่เขามีการปลูกถ่ายไตเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์30 บาทหรือในโรงพยาบาลของรัฐตอนนี้รัฐบาลเปิดกว้างนะคะคนที่เป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายสามารถเลือกวิธีการล้างไตได้ไม่ว่าจะเป็นฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมหรือการล้างไตทางช่องท้องค่ะขึ้นอยู่กับความสะดวกหรือว่าความพึงพอใจของญาติและก็ผู้ป่วยเลยค่ะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะจำกัดว่าถ้าเป็นมาล้างไตเนี่ยจะต้องเลือกการล้างไตทางช่องท้องเป็นวิธีแรกแต่ตอนนี้เปิดกว้างแล้วนะคะถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องโรคไตไปติดต่อโรงพยาบาลของรัฐได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวขอถามเพิ่มได้ไหมคะ อันนี้คำถามจากในไลน์อะค่ะพอดีมันเป็นเรื่องฟอกไตพอดีเลยค่ะเขาบอกว่าถ้าฟอกไตแล้วเนี่ยเขาจะจำเป็นจะต้องทานยาขับปัสสาวะหรือเปล่าคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการฟอกไตเนี่ยทำให้การขับถ่ายปัสสาวะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าคะอันนี้ก็ให้คุณหมอเน้นตอบเลยค่ะฟอกไตจำเป็นจะต้องไหมนะคะก็ถ้าเกิดก่อนโดยส่วนใหญ่อ่ะอันนี้ดูเป็นเคสไปเลยนะคะจะไม่สามารถตอบได้แบบตอนนี้ไปเลยว่า yes หรือ no อย่างเงี้ยนะคะก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นว่าคุณไข้ยังทานยาก่อนที่จะฟอกเนี่ยค่ะทานยาขับปัสสาวะอยู่หรือเปล่านะคะแล้วก็ตอนที่ปัสสาวะตอนที่หลังฟอกไปแล้วค่ะปริมาณปัสสาวะของท่านเป็นอย่างไรนะคะเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดก่อนฟอกก็ทานอยู่แล้วนะคะแล้วฟอกเสร็จฟอกอยู่เนี่ยก็ปริมาณปัสสาวะก็พอสมควรระดับหนึ่งนะคะอันนี้อาจจะแล้วแต่หมออาจจะโอเคให้ทานลองทานต่อสิถ้าเกิดว่าลองทานต่อในปริมาณเท่าเดิมแล้วปรากฏว่าปัสสาวะก็ออกโอเคก็หมายถึงว่าจะทำให้คนไข้มาฟอกแค่อาทิตย์ละ2 วันได้อย่างเงี้ยค่ะโอเคก็ทานยาไปสักเท่าเดิมอะไรอย่างนี้นะคะแต่สมมุติว่าอีกเคสหนึ่งเป็นเคสเดิมนั่นแหละปรากฏว่าพอฟอกไตเสร็จอันนี้เปลี่ยนไปเลยกลายเป็นว่ายังไงไม่รู้ไตดีขึ้นหรือยังไงสักอย่างนะคะกลายเป็นว่าปริมาณปัสสาวะออกเยอะมากเนี้ยค่ะก็อาจจะแนะนำว่าอาจจะลดขนาดของยาหรือว่าหยุดยาอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะทานหรือไม่ทานต้องถามคุณหมอที่ดูนั่นเองว่าทานหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งบางเคสเนี้ยก่อนที่จะฟอกเราไม่ได้ให้ยาขับปัสสาวะฟอกไปฟอกมามีปัสสาวะออกน้อยลงค่อยมาสั่งให้ทานที่หลังเนี้ยก็มีนะคะอันที่2นี่อะไรนะคะอิงข้อ2นี่อะไรนะคะเขาบอกว่าถ้าการฟอกไตอะค่ะจะทำให้ระบบขับถ่ายปัสสาวะเปลี่ยนแปลงไปไหมค่ะก็ปัสสาวะโดยแนวโน้มปัสสาวะก็จะออกน้อยลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าคุมน้ำไม่ดีก็คือมาฟอกทีนึงหลายโลนะคะพี่อ้อจะรู้ก็คือถ้าเกิดคุมน้ำได้ไม่ดีแล้วเราต้องให้ดึงน้ำทีหลายโลแบบส่วนใหญ่เราก็ฟอกกันครั้งนึงไซเคิลนึงวันนึงเนี่ยก็คือ4 ชั่วโมงใช่ไหมคะจริงๆถ้าเป็นไปได้อยากให้คุมไม่เกินประมาณสักลิตรครึ่ง2 ลิตรแต่ว่าเจอบ่อยๆนี่เกินตลอดนะคะเกินตลอดยิ่งดึงอย่างเงี้ยค่ะปัสสาวะจะออกน้อยลงไปเรื่อยๆก็มีส่วนเยอะค่ะของคุณอิงที่ถามเนี่ยค่ะก็ต้องดูว่าเป็นฟอกไตด้วยวิธีไหนถ้าเกิดว่าเป็นฟอกไตด้วยเครื่อง
ด้วยการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมก็อย่างที่คุณหมอหนิงบอกใช่ไหมคะว่าปัสสาวะมันจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นการฟอกไตด้วยวิธีการล้างไตทางช่องท้องเนี่ยยาขับปัสสาวะก็อาจจะยังจำเป็นอยู่เพราะปัสสาวะเนี่ยมันจะยังอยู่คงอยู่นานกว่าวิธีการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแต่เท่าที่เจอเนี่ยบางคนที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยพอกินยากลุ่มขับปัสสาวะไปเรื่อยๆอาจจะมีปัญหาภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นได้ยินเสียงในหูหรือว่าหูดับอย่างเงี้ยก็เป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้ที่เจอได้บ่อยถ้าเกิดว่ามีอาการหูดับหรือว่าได้ยินเสียงในหูก็ต้องแจ้งให้คุณหมอทราบเพื่อที่จะได้มีวิธีการปรับเปลี่ยนยาขับปัสสาวะค่ะคุณหนิงเคยเจอไหมคุณหมอหนิงเคยเจอไหมคะหูดับไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอค่ะพี่อ้อเพราะว่าเราไม่รู้ไม่ค่อยเจอแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันก็คือว่ายาขับปัสสาวะสาเหตุภาวะแทรกซ้อนอันหนึ่งก็คือนั่นแหละหูดับอย่างที่พี่อ้อบอกค่ะแต่เจอเองไม่ค่อยเจอไหมจะว่าไม่เจอก็เจอดีกว่าพี่อ้อเจอเหมือนกันค่ะของพี่ก็เจออยู่หลายเคสอยู่เหมือนกันนะคะก็ต้องปรับงดยากลุ่มนี้ไปเลยค่ะพี่อ้อจะเจอเคสเยอะกว่าหมอค่ะพี่อ้อก็เลยแบบว่าเจอเยอะกว่าใช่พี่อ้อดูเคสเยอะกว่าค่ะโอเคไปท่านต่อไปวันนี้นะคะบอกว่าไตระยะ3อีกนานไหมถึงจะเป็นไตระยะ5โอ้นี่ตอบยากเลยถ้าตอบแบบให้กำลังใจนี่นาน แต่ว่าก็ต้องขึ้นกับว่าจริงๆแบบหลายปัจจัยนะคะ3ตั้งแต่ว่าข้อแรก3เนี่ยเป็น3ไหนแปลว่า 3A หรือ 3B นะคะระยะ3ก็เปอร์เซ็นต์ไตเบื้องต้นก็คือ30 GFR 30 ถึง 59เนี่ยค่ะถ้าเกิดอีก59ระยะ3แต่ว่าเป็น59นี่อีกถ้าดูดีๆก็คืออีกนานเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดแบบระยะ3แต่31อย่างเงี้ย2เคสนี้ก็ต่างกันแล้วนะคะก็คือตั้งต้นเนี่ย3เนี่ย 3A หรือ 3B นะคะอันที่2ก็คือโรคร่วมยังไงนะคะโรคร่วมก็คือแบบเบาหวานเป็นไหมความดันเป็นไหมจริงถ้าเกิดเป็นเบาหวานเนี่ยแล้วไตเบาหวานลงไตเนี่ยโดยเรียกพยากรณ์โรคเนี่ยมักจะไม่ค่อยดีแต่ใจเย็นก่อนถ้าเกิดมันก็ขึ้นกับข้อ3อีกข้อ1คือไตระยะ 3A หรือ 3B ข้อ2โรคร่วมเยอะไหมใช่ไหมคะข้อ3คือคุมโรคร่วมเป็นหรือเปล่านะคะถ้าเกิดคุมแล้วคุมอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็นานนะคะแต่จริงๆถ้าเกิดเป็นเบาหวานด้วยนะหมอไม่ค่อยเวลาเบาหวานลงไตเนี่ยจะไปเร็วจะแบบว่าการดำเนินโรคจะไปเร็วแต่ว่าเจอแปลกอยู่เคสหนึ่งคนไข้เก่งมากแล้วญาติก็เก่งมากด้วยเขาเป็นไตระยะ5ค่ะพี่อ้อไตระยะ5เลยนะคะแล้วก็เบาหวานจริงจังเลยนึกว่าจะฟอกไปตั้งแต่เป็นปีที่แล้วเขาคุมของเขานิ่งอยู่อย่างนั้นเลยหมอก็เลยจะบอกเท่านี้ค่ะว่าต่อให้เป็นระยะ5อย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งถอดใจนะช่วงใดช่วงหนึ่ง3ก็3ค่ะสมมติว่ามันดำเนินโรคต่อแล้วมันเป็น4ก็4หมอเคยเจอเคสเนี่ยค่ะคนไข้เขาเป็น5เลยนะคะลูกเขาก็เก่งมากเลยเขาก็ไม่ถอดใจก็บอกยังไงคุณแม่ผมก็ไม่อยากฟอกเลยครับอะไรเงี้ยหมอก็นึกจะได้หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามาถึงเจอกันก็4ไปปลายหรือ5เลยอะไรเงี้ยค่ะก็นี่ผ่านไปเป็นปีๆแล้วก็ยังไม่ฟอกมันเก่งมากขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวเลยใช่ทีนี้เดี๋ยวถามบอกท่านนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแบบถามมาอย่างนี้นี่แบบในใจอาจจะต้องแบบอยากให้หมอตีเป็นแบบว่ากี่ปีกี่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้บอกยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าบางเคสแป๊บเดียวนะ3เป็น5นี่แบบเป็นหลักเดือนแป๊บเดียวแย่เลยอย่างเงี้ยไปจนถึงแบบ3แล้ว3อีก3จนแบบว่าครั้งแรกมานั่งคุยกันนี่เครียดจัดเลยหลังๆเจอกันนี่สวัสดีกัน5นาทีไปแล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ยต่างกันอย่างเงี้ยท่านต่อไปนะคะคุณปัสสาวะวันละ3 ลิตรนะคะถ้าน้ำวันละ3 ลิตรกว่าปกติไหมโอเคหมายถึงว่าถ้าเกิดดื่มน้ำ3 ลิตรอย่างเงี้ยแล้วก็จะปัสสาวะ3 ลิตรได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้สิก็คือดื่มไปก็ออกมาเนี่ยค่ะแต่ถามว่าแล้วจะมีคือถ้าถามจะทำอย่างนี้นะหมอก็ตอบแค่นี้ว่าแบบดื่มน้ำ3 ลิตรแล้วออก3 ลิตรมันก็บาลานซ์อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะท้วนๆนะอันนี้คุยกันในมุมแบบตัวเลขท้วนๆแต่ว่าในรายละเอียดแบบแล้วมันแปลว่าปกติเลยไหมครับผมไม่เป็นโรคไตเลยเปล่าอันนี้ไม่ตอบนะคะตอบไม่ได้เพราะว่าในรายละเอียดสมมุติว่ามีอาการอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกอะไรเงี้ยก็จะแนะนำเหมือนเดิมว่าก็จะต้องตรวจสุขภาพไตปีละ1 ครั้งนะคะอย่างน้อยเป็นอย่างน้อยตรวจปัสสาวะตรวจเลือดอะไรเงี้ยค่ะมีท่านหนึ่งนะคะถามว่ากำลังจะฟอกไตวันที่20นะคะถ้ามีการคุมอาหารที่ดีโอกาสจะไม่ต้องฟอกได้ไหม
ถ้ายิงกับพี่อ้อช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะอาจจะขออนุญาตอันนี้ กำลังจะฟอกวันที่ 20 ก็ต้องคุมอาหารที่ดีมีโอกาสจะคิดว่าคงจะยากละค่ะ ถ้าให้ละเอียดเนี่ยต้องดูผลเลือดเอาส่งผลเลือดมาให้ด้วยแล้วจะได้บอกได้ แต่คิดว่าโดยปกติเนี่ยถ้าคุณหมอที่รักษาอยู่มีกำหนดไว้ว่าจะฟอกอยู่แล้วแสดงว่าอาการเนี่ยหรือว่าผลเลือดมันจะต้องมีความผิดปกติที่ร่างกายไม่สามารถจะทนได้อย่างเช่นมีค่าของเสียสูงขึ้นมากเลยจนอาจจะเป็นอันตรายหรือว่ามีภาวะน้ำเกินมีค่าโพแทสเซียมเกินการที่คุมอาหารเนี่ยจะทำให้ไม่ฟอกคิดว่าโอกาสคงเป็นได้น้อยมากเลยค่ะ วันนี้หายไปแล้ว มากลับมาแล้ว กลับ ก็ มาแล้ว ถ้าถามว่า คงจะยากอะค่ะ ค่ะ แต่อาจ ถ้า จะ ตอบในเคสทั่วไปต้องคิดว่าตอบแบบนี้เหมือนกัน ค่ะ ถ้าไม่ฟอกเนี่ยคงไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าถ้ายืดระยะเวลาออกไปอีกหน่อยเนี่ยอันนี้อาจจะตอบว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ แต่ว่าถ้าถามว่าไม่ฟอกเลยเนี่ย คงไม่ได้แล้วค่ะ จะมีเคสไตระยะ 5 ไตระยะท้ายเงี้ยค่ะ ที่แบบว่าพยายามจะแบบว่าไม่ฟอกเงี้ยสุดท้าย อยู่ไม่ได้ค่ะ ยกเว้นแบบระยะ 5 ที่เป็นระยะ 5 ต้นๆน่ะ แต่ถ้า5ที่คุณหมอเขาบอกว่าจะฟอกน่าจะเป็น5ระยะท้าย 5เนี่ยคือหมายถึง GFR น้อยกว่า15นะคะ จริงเจอแบบ14-15เนี่ยเจอแบบไม่ฟอกสักทีอย่างเงี้ยก็เจอ แต่ว่าต้องเก่งเหมือนกันนะคะ ต้องแบบเก่งเลยอะคล้ายๆแบบหมอถามอะไรนี่แบบโอ้โหตอบมาแบบเป็นสเต็ปเป๊ะๆอย่างเงี้ย อันนี้เขาจะอยู่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดมาแบบ5แล้วเหลืออยู่ 3% 2% อย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็ต้องไปฟอกเนี่ยค่ะขอ เดี๋ยวจะขอแชร์ประสบการณ์นะคะ ล่าสุดเคสที่ดูอยู่เนี่ยอายุอยู่แค่ประมาณ24เองตอนที่มาคุยกันเรื่องของสาเหตุการฟอกเลือดให้คำแนะนำเรื่องการฟอกเลือดเนี่ยน้องเขาก็ปฏิเสธตลอดเขาร่างกายแข็งแรงทั้งที่ GFR เขาอยู่แค่ประมาณ3ค่า BUN ก็เกือบ100แล้วล่ะแต่ว่าก็เริ่มมีภาวะมีเลือดกำเดาออกแต่เขาก็คิดว่ามันไม่ใช่อธิบายฟังแล้วเขาก็ยังไม่ยอมรับสุดท้ายเขาก็กลับไปอยู่บ้านอยู่อีก1เดือนปรากฏว่าอยู่ไม่ไหวค่ะคลื่นไส้อาเจียนอยู่ไม่ได้ก็คือเราก็ต้องดูว่าถ้าเกิดค่า BUN ครีเอตินินที่มันสูงขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ไม่ได้ก็จะต้องมีเรียกว่ามีภาวะของเสียสูงของเสียคั่งอยู่ในกระแสเลือดเนี่ยก็จะต้องมารับการรักษาด้วยวิธีการฟอกเลือดอะค่ะอันนี้ก็ต้องปรึกษากับคุณหมอแล้วก็ดูค่าผลเลือดเป็นหลักอะค่ะว่ามันมีความผิดปกติค่าผลเลือดมันสูงผิดปกติหรือว่าค่าอิเล็กโทรไลต์อย่างเช่นโพแทสเซียมมันสูงมีภาวะน้ำเกินหรือเปล่าถ้าอย่างเงี้ยถ้ามันเกินผิดปกติมากๆยังไงก็อาจจะต้องจำเป็นต้องฟอกเลือดแน่นอนนะคะค่ะก็อาจจะจบสไลด์ด้วยค่ะเรื่องราวน่าจะประมาณนี้โอเคค่ะก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะที่เราตกลงกันไว้ว่าอาจจะขอไลฟ์แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะก็ก่อนจากกันไปนี้กับพี่อ้อมีอะไรเสริมไหมคะไม่งั้นก็หมอจะสวัสดีแล้ว ก็คิดว่าวันนี้ก็อยากให้ดูแลสุขภาพกันสุขภาพทั้งกายใจแล้วก็ไตด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยเราสามารถที่จะมีพลังต่อสู้กับพลังชีทำงานหรือว่าต่อสู้กับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวได้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะโอเคเช่นกันนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะขอบคุณพี่อ้ออิงนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดี